เตยงามหาดเตยงามนะคะ อยู่ที่อำเภอสัตหีบดูภาพบรรยากาศนะครับเดี๋ยวดูภาพบรรยากาศนี่เป็นไงครับคนเยอะมากวันนี้วันอะไรอ่ะวันอาทิตย์ด้วยนะครับวันหยุดแล้วก็เป็นวันที่เขาให้เยี่ยมทหารใหม่ได้นะครับนะคนก็เลยเยอะอ้าวบอกเพื่อนๆหน่อยบอกเพื่อนๆนะครับใครจะมาก็เชิญมาได้นะครับที่แต่ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะคะอำเภอสัตหีบนะครับสัตหีบยังไงก็ไปเล่นน้ำกันเลยจะว่ายไปทางไหนไปว่ายเลยสิเอาว่ายเลยสิเอาน้ำเข้าจมูก ยังไงดำดูสิดำน้ำดูสิเอ้ยน้ำมันลึกแล้วตรงนี้มาทางนี้วันนี้ค่ะวันนี้นะคะประกาศอยู่ที่ท่านที่พวงกุญแจรถหาดเตยงามค่ะให้ท่านมารับหาดเตยงามเป็นไงบ้างคนเยอะคนเยอะแล้วก็ทางไปทะเลก็ไกลด้วยนะคะดูให้ท่านมารับพวงกุญแจได้ที่สำนักงานกิจการการทางลงหาดไกลมากขอบคุณครับแต่ก็ตรงแรกๆน้ำมันร้อนนะคะแต่ก็น้ำเย็นดีไหมเย็นดีไหมคะเย็นดีน่าเล่นไหมมาอีกไหมมาอีกเดี๋ยวนึกว่าไม่มาคนเยอะบอกแนะนำนักท่องเที่ยวหน่อยว่ามาวันไหนดีเร็วจะมาวันไหนดีแนะนำนักท่องเที่ยวหน่อยต้องมาวันที่วันธรรมดาที่ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ค่ะถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์คนก็จะเยอะนะคะวันนี้โดนวันอะไรด้วยเขาให้เยี่ยมทหารใหม่ด้วยนะวันนี้คนก็เลยเยอะใช่ไหมเราไม่รู้ด้วยว่าวันนี้เขามาเยี่ยมทหารใหม่ก็เลยมาแบบเที่ยวแบบไม่ได้แพลนไว้ค่ะวันนี้รอใครรอแม่ก่อนแล้วก็สุดท้ายฝากช่องอันดาชาแนลด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีสิ